สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรื่องที่เก้า ใช่ ครับ โอ้โห เรื่องที่เก้า ยวนนมอะ ก็นานแล้วครับ นาน ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 8 หรือ 9 แล้วเนี่ยแหละครับ น่าจะสักพักหนึ่งละเหมือนเราเน้นปีละเรื่อง อ๋อ ครับ อ๋อไม่เน้นทีแต่ว่า ครั เน้ บ นมาปีละเรื่อง ปีละเรื่องเอาให้แบบว่าให้คนหายคิดถึงนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ แสดงว่าปีนี้มีเรื่องที่เก้าปีหน้าก็ต้องมี เรื่องที่ 10หรอ เออ ก็ไม่แน่ครับ เออ ถ้าผู้ใหญ่เขาจัดการให้เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธครับ โอ้โหใช้คำให้ดูแบบว่าอ้อนมาก เป็นไง เออ ครับ เอาพี่กลับมาเรื่องซีรีส์ก่อน ครับ ที่ดูรวดเดียวแล้วพี่ว่ามันโอเค มันดูแตกต่างดี อือหือ เริ่มจากออฟก่อนมันเครียดไหมต้องเล่นนิ่งๆต้องแบบปกติเราจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่เครียดแต่ยากสำหรับตัวเอง เพราะว่าปกติตัวเองเป็นคนที่แบบว่านิ่งยากมาก ไม่ค่อยนิ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอได้มาเป็นบทพี่เจนเนี่ย เราก็พออ่านปุ๊บคาแรคเตอร์คนจะเกลียดปะวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะดุไปปะวะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพออ่านไปเรื่อยๆ EP 2 EP 3 EP 4อะไรเงี้ยครับมันก็มีเหตุผลของมันว่าทำไมมันถึงต้องเป็นคนแบบนั้น เพื่อให้น้องได้อะไรกลับไปในจากการฝึกงานอย่างเงี้ยครับ ก็คือ EP 1ก็คือหน้าตึงเพราะโบท็อกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ เกี่ยวกับ ไม่ โบ ไม่ ท็อกซ์อันน่าจะเกี่ยวกับคาแรคเตอร์มากกว่าว่า เฮ้ย การที่เด็กคนหนึ่งที่จะต้องเข้ามาฝึกงานอ่ะ การฝึกงานมันเหมือนเราได้ มันเป็นการพรีทำงานนะครับ มันก็เหมือนแบบว่าเราก็ต้องสอนโลกความเป็นจริงว่า เอ้ย ออกไปเจอโลกความเป็นจริงอ่ะ มันต้องแบบนี้นะ มันต้องตัดสินใจไวแบบนี้นะ ยูจะไปแบบงอกแงกแบบไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้ ต้องรู้ให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่งั้นพี่ถามในคาแรคเตอร์ของออฟมันต้องเอาลิฟเฟอเรนซ์ตรงไหนมาเป็นพี่ฝึกงานอะ อ๋อ เพราะมันจะมีเส้นบางๆระหว่างแบบเป็นพี่ฝึกงานกับเป็นเพื่อนกับเด็กไปด้วยหมายถึงว่า ฮะอันดับแรกเลยการเข้าคาแรคเตอร์เนี่ยเราก็ต้องดูคนในกองว่าเฮ้ยผู้ช่วยผู้กำกับอย่างฟริกเนี้ยที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับเรื่องเนี้ยครับเขาทำงานยังไง แล้วเราก็อยู่ในกองเยอะแล้วก็ชอบสังเกตคนอยู่แล้วครับก็เลยชอบดูว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้ต้องคาแรคเตอร์แบบนี้ต้องเร็วแบบนี้นะ ถ้าอยู่เป็นผู้ช่วยแล้วอยู่ช้าเงี้ยนี่ไม่ใช่คาแรคเตอร์ของผู้ช่วยผู้กำกับ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บวกกับตัวเองเข้าไปนิดนึงตรงที่เราก็มีคำพูดที่แบบกวนๆอยู่แล้ว พี่เจเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าปากร้ายอยู่พอสมควรเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ยากมากตรงที่แบบเบนเข้าหากันแล้วก็เป็นตัวละคร แสดงว่าตรงอีพี่เจนก็คือปากร้ายไม่ยากแต่ยากตรงที่ว่าอีพี่เจนต้องนิ่ง ใช่ ต้องมีฟอร์ม ใช่ คือมันก็ถึงขนาดข้ามเส้นตรงเก๊กไปที่มันต้องนิ่งที่แบบว่าห้ามมาแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เก๊กก็ได้นะ ก็ใช้คำว่าเก๊กก็ได้ ออฟต้องทำหน้าไงมันนิ่งตลอดแบบพอหันไปรอบข้างทุกคนจะดูแบบว่ามีชีวิตชีวามากกว่า แอคชั่นปุ๊บก็ต้องนิ่งเลยอ่ะมันก็ไม่ใช่เป็นตัวเองเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราแบบแอคชั่นปุ๊บแล้วเข้าคาแรคเตอร์อย่างเงี้ยทุกคนก็จะเป็นคาแรคเตอร์ของตัวเองใช่ไหมแล้วมันก็จะไปข้างหน้าได้โดยที่แบบเห็นคาแรคเตอร์เดียวกันไงครับ อ่ะพี่กันนะครับ EP 1 EP 2แทบจะนับคำพูดได้เลยว่าเรา พูดน้อ ะไร ย บ้าง ใช่เอาจริงๆเรื่องนี้กันพูดน้อยมาก พูดน้อยแต่สีหน้าก็คือดูกังวลตลอดเวลา ใช่เพราะว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าเราไม่ได้เรียนแบบว่าตรงสายมาแล้วเราต้องมาอยู่ในโปรดักชันเฮาส์อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ใหม่สำหรับเราอะไรเงี้ยใช่ในเรื่องเราก็เลยจะงงๆใช่ ไม่พี่ถามเลย EP แรกตอนหนึ่งอ่ะคือการมาสวมรอย ไม่ได้มาสวมรอยครับ แค่มาเป็นเพื่อนๆแต่ว่าคนที่ชื่ออัครเดชอะไรเนี่ยเขาเหมือนพ่อโทรตาม เหมือนจะมัดมือให้แบบไปแต่งงานอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้ใช่ ไอฉากที่นั่งอยู่ข้างล่างครับที่นี่รับโทรศัพท์อ่ะ เขาก็เลยแบบว่าโดนพ่อให้กลับไปเขาก็เลยไม่ได้มาสัมภาษณ์ แล้วพี่ที่เป็นเหมือนพนักงานเขาก็เลยมาดึงตัวกันไปเพราะนึกว่ากันเนี่ยเป็นอัครเดชใช่ก็คื แล้ อ วทำไมไลอ้อนถึงไม่บอกเขาไปว่าเราไม่ใช่อัครเดช พยายามจะพูดแล้วแต่เราก็พูดไม่ได้พยายามถ้าเห็นซีนที่อยู่สัมภาษณ์กับยายเราก็จะพยายามนั้นไม่ใช่ผมเนี่ยพยายามจะพูดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็พูดไม่ได้ครับ เราไปแค่เป็นเพื่อนแต่เราไม่ได้ไป ไม่ได้ไปสมัคร ไม่ได้ไปสมัคร ใช่ครับ แต่ก็เลยตามเลยไป เลยตามเลยไปแล้วก็ได้ด้วย เพราะว่าพี่คนดูพี่เลยสงสัยว่า HR เขาไม่ดูหรอว่าเอกสารบัตรประชาชนกับใบสมัคร เขาดูแต่ยายก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเขียนใบกรอกใบสมัครใหม่เลยไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ซึ่งจริงไลอ้อนเรียนอะไรมา เรียนเศรษฐศาสตร์ครับ อันนี้มันคือโปรดักชันมันต้องเป็นพวกนิเทศพวก ใช่มันใช่เราก็ไม่รู้เลยอะไร อื เงี้ย ม ใช่ มันต้องอึดอัดมาแบบที่ไม่ได้พูดเลยอ่ะ ไม่อึดอัดนะ เขาดูชอบ ชอบ เขาดูชอบ ทำไม นะ อ่ะ จริงๆเวลาปะปีเขาจะมีบทเยอะเพราะมันเกี่ยวกับเขาเป็นแบบผู้ช่วยผู้ มัน กำ ต้อง กับ มีศัพท์เทคนิค ข้าวเขาจะสับเทคนิคเยอะวันไหนที่ปะปีบทเยอะเราก็จะโอ้ย
เราสู้ๆนะแต่เราก็จะสบายไงเราก็จะบทน้อยหน่อย อ๋อซึ่งวงการไม่ต้องรับผิดชอบตรงที่ว่า พอเขาพูดศัพท์เทคนิคมา ก็ คือมันไม่ต้องเข้าใจอยู่ ไม่ต้องเข้าใจอยู่แล้ว ก็คือไม่ต้องเข้าใจ งงมึนๆไปเพราะบทกันต้องไม่มึน ก็คือแค่ไปยืนตรงนั้นแล้วก็คือ ใช่ โดนพี่เจนด่ามา ใช่ จบ ก็ที่จริงเอาจริงๆเราก็เหมือนไปฝึกงานจริงๆเพราะเราก็รู้ว่าเขาต้องสอนอะไรเราก็รับเขามาว่าอันนี้นะมันอย่างนี้นะมันต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วบ้านเราคือ เป็นเข้าเล่ม ใช่เหมือนไม่ใช่โรงพิมพ์ ร้านถ่ายเอกสารใช่แล้วก็ถ่ายรูปแบบพวกแบบพาสปอร์ตบัตรนู่นนี่นั่นทำอะไรอย่างเงี้ ก็ ย คือเหมือนร้านถ่ายรูปทั่วไปที่แบบว่าร้านสมัยก่อนอะ ใช่ครับ แล้วพอมาอย่างนี้ก็ต้องเรียนนี้ไป ใช่ แต่ว่ามันไม่ได้ยากสำหรับกันเลยเพราะมันง่ายมาก มันก็ไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่าย เพราะมันมีแบบซีนที่แบบว่าต้องแบบเขาสนุกกันแล้วเราก็งงเราก็ไม่สนุกด้วยอะไรเงี้ยบางทีเราก็อยากจะสนุกอยากจะจอยกับเขาบ้าง ไม่งั้นถามสิ่งแวดล้อมมีผลกับกันมั้ย ก็มีนะครับเวลาแบบในแก๊งเพื่อนในกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีมันก็เป็นแบบจอยๆแต่เราก็ต้องแบบอะไรงงอะไรเงี้ยแบบหน่อยอะไรเงี้ยใช่ ในชีวิตจริงเคยเป็นเด็กฝึกงานปะ ไม่เคยครับ เพราะว่า ใช่เพราะว่ากันไม่ได้ไปฝึกตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มทำงานแล้วด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้ไปฝึกงาน อันนี้ก็คือเล่นสดไปเลยหมายถึงเล่นตาม ใช่บทเรื่องนี้นะเขาบอกว่าไลอ้อนเนี่ยจะไม่รู้อนาคตตัวเองว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไร เหมือนมันเลย ใช่กันไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าสมมติกันไม่ได้เป็นนักแสดงแต่เด็กเราจะทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยเหมือนไลอ้อนเลยก็เบอร์ใช่ ก็คือเหมือนว่าเอาจากบ้านมาก็ถือบทมาแหละ ใช่ พอเข้าก็วางบทแล้วก็เดินเข้าไปเลย อ๋อเราก็อ่านนิดนึง ให้รู้ว่ายืนบนที่ตรงไหนเท่านั้นพอ ไม่แต่ว่า ไม่ คาแรคเตอร์เขาอ่ะคือตัวกันเองจริงๆอ่ะครับเขาก็ไม่ได้รู้ว่าถ้าสมมุติว่านอกจากนักแสดงแล้วอ่ะ จะทำอะไร อะไรวะอีตัวไรอันเองก็เหมือนกันตรงที่ถ้าสมมุติไม่ได้ทำงานที่บ้านแล้วอ่ะโปรดักชันกูก็ไม่ได้รู้เรื่องเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเหมือนกันคล้ายๆกัน ใช่ สำหรับการด้วยตัวคาแรคเตอร์มันต้องดูเขาเรียกนะไม่รู้ตลอดเวลาเบอร์ตลอดเวลา ระหว่างทีมฝึกงานกับทีมรุ่นพี่ที่ไม่นับพี่เจนอ่ะคิดว่าอันไหนมันทำให้เรารู้สึกหลุดคาแรคเตอร์มากที่สุด ทีมฝึกงาน ทีมฝึกงานก็คือพวก เพื่อนๆ แล้วก็ ใช่ ทีมใหญ่ก็คือพี่ ใช่ ต่ายแล้วก็พี่อะไรได้ ทีมใหญ่ก็มีบ้างแบบว่าเวลาเข้าซีนรวมที่ใหญ่เล่นหรือว่าพี่แป๊บนึงนะครับพี่อะไรนะ ที่ผม พี่โจ ไม่ใช่พี่โจ ใคร ลูกค้า อ๋อพี่เอ๋ พี่เอ๋ อันที่เอายามา ใช่พี่เอ๋ดีมากพี่เอ๋เก่งมากครับ อันนั้นแบบว่ากันแบบอยู่ในซีนกันไม่ได้เลยกันแบบพยายามอย่างเงี้ ก็ ย พอพี่เห็นพี่เอ๋พี่นึกว่าคนที่แคสตัวละครมาคือยายเป็นคนแคสหมดนะ เอาเหรอ เพราะว่าเขามาเป็นทีมที่ เป็นทีมที่ยายเคยเล่นด้วยกัน ใช่อาจจะใช่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ แล้วของพี่ออฟมาเคย ครับ พี่ฝึกงานไหม เอาเคยไปฝึกงานครับ แต่ไม่เคยเป็นพี่ ไม่เคยเป็นพี่ฝึกงานครับเอา เป็นยังไง แค่ มันแตกต่างกันนะอารมณ์ คือตอนออฟฝึกงานออฟฝึกวิทยุครับออฟฝึกแฟลชเรดิโอ ก็เลยเหมือนแผนกครีเอทีฟก็เลยแบบเขียนสปอตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ตอนนั้นเราได้พี่ฝึกงานที่ดีครับก็คือพี่บูมกับพี่กุ้งเขาคอยสอนเราทุกอย่างเลยว่าเอ้ยต้องคิดอย่างนี้นะต้องแบบนี้ต้องครีเอทีฟแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่าตอนเด็กฝึกงานเราก็มีอารมณ์ที่เป็นเหมือนไลอ้อนเหมือนกันตรงที่เราเข้าไปใหม่ๆเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องเขียนสปอตยังไงต้องทำนู่นนี่นั่นยังไงอย่างเงี้ยครับก็เลยมีความเบรนกันว่าถ้าสมมุติว่าพี่เขามาฝึกให้เราเขาต้องรู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้ แต่ในส่วนของอาชีพของพี่เจมมันคือโปรดักชั่นเฮาส์ ครับ มันมีศัพท์อะจริงๆเรามีพื้นฐานไหมหรือว่า เอาเรียนนิเทศมาด้วย ก็เลย มีไหมไอ้พวกศัพท์ที่มันเป็นแบบเพราะมันเป็นศัพท์เฉพาะของโปรดักชั่นเฮาส์ถ้านิเทศมันคือบันเทิงนะ ฮะ มันยากไหมอะ ค่อนข้างไม่ยากขนาดนั้นครับ เนื่องจากเราอยู่ในกองเยอะเราก็จะเจอศัพท์อะไรพวกเนี้ยเยอะอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจำได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ ที่จริงเป็นไงพี่ถามตอนประสบการณ์เป็นนักแสดงได้ยินศัพท์พวกนี้เราเข้าใจไหมหรือว่า เข้าใจนะ เพราะเราได้ยินทุกวันตอนเราถ่ายซีรีส์หรือเราไปกองโฆษณากองนู่นกองนี่อะไรเงี้ยเราก็เข้าใจมันก็กันว่าแรกๆเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่พอเราทำงานมาเนี่ยหลายปีมาก ครับ ๆแล้วก็น่าจะค่อยๆซึมซับไปเองได้ อย่าง รู้ พิชชิ่งอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าการพิชชิ่งก็คือการที่เราจะมาแข่งกันว่าเราเสนองานปุ๊บสมมติถ้าพิชชิ่งผ่านแปลว่าของเราชนะอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในคาแรคเตอร์ของพี่เจนคือตอนแรกคนจะเกลียดเพราะว่ามันยังไม่ถึงซีนที่อยู่ในกองใช่ไหม ใช่มันยังไม่ใจดีไง ตอนนั้นมันยังไม่ได้แบบว่าปกป้อง ใช่ กลัว3 EP มันคนด่าเยอะมาก โอ้ยทุกโมครั้งที่แล้วยังมีคนด่าอยู่เลย ครั้งที่ผ่านมานะ ใช่ EP 7 ที่ผ่านมาครับก็ยังมีคนว่า เพราะเราไปด่าเขานี่ ใช่ เพราะเราแบบไปพูดไม่ดีครับ พอเราลงเครื่องมาใช่ไหมเรากลับมาจากฮ่องกงเราลงเครื่องมาปุ๊บ
ผมก็เช็คแล้วว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อกูโดนด่าฉ่ำเลยค่ะ เรื่องกระปุกยานะ ใช่ครับเรื่องที่แบบว่าไปพูดไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยไปด่าเขา มันโอเคมาสำหรับออฟเพราะปกติคนจะชมว่าอุ้ยพี่ออฟเล่นได้ดูแบบจิ้นกับพี่การแต่พอครั้งนี้คือแบบว่าเกลียดตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มดูตอนหนึ่งของ EP แรกจบ โดนด่าก็แปลว่าเราทำถึงไง คนก็เชื่อไงว่าเราแบบนิสัยไม่ดีจริง ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าคนก็อินกับคาแรคเตอร์นั้น จริงๆพี่การหมั่นไส้พี่เจนไหมจากการที่หันมาแล้วแบบถามดีๆจะตอบแบบว่าไม่มีหางเสียงอะ ก็รู้สึกว่าทำไมต้องใส่เหมือนแบบใส่อารมณ์เสียตลอดเวลา แล้วมันจะมี EP แรกๆที่เราเป็นเด็กฝึกงานมาใหม่แล้วเราไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเอ้ยทำไมเป็นเด็กฝึกงานแค่นี้ยังไม่รู้อะไรเงี้ยมันก็เอ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้าง อาการรู้สึกไงบ้างกับการที่รู้สึกว่าถามแล้ว ก็เป็น ก็ถามแล้วตอบดีๆก็ได้อธิบาย ใช่ ได้ ก็จะรู้สึกอย่างนี้เลยรู้สึกเป็นอะไรทำไมไม่ตอบดีๆก็ไม่รู้จะยังไงพูดดีๆก็ได้อะไรเงี้ยใช่ ถ้าการเป็นนักอันการจะทนไหมหรือย้ายแผนกไปบอกพี่ HR ป้าใส่แว่นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะทนเนาะมั้งแต่ก็ไม่รู้ว่าทนขนาดไหนแต่ก็อาจจะน่าจะทนอยู่ หมายถึงทนพี่เจนหรือว่าทนอยู่แผนกนี้ต่อ ก็ต้องทนอยู่แผนกนี้ต่อใช่ ต้องทน กันรู้สึกว่ากันถ้าเป็นกันจริงๆกันว่ากันทนได้ และการมีวิธีการจัดการกับพี่เจน ถ้าพี่เจนตอบมานี้แบบว่า คุณไม่ศึกษาเลยคุณไม่ตั้งใจคุณกลับบ้านไปไล่ทุก EP ไล่มันอยู่นั่นน่ะ แกจะร้องไห้ โอ้โหร้องไห้ ใครก็ร้องไปเลย มันกดดันนะถ้าสมมติเราเข้าไปเราไม่รู้อะไรเลยอะ เพราะจริงพี่ฝึกงานก็ต้องแบบประคบประหงมหรือว่าก็ต้องแบบว่าแนะน ใช่ ำอันนี้คือถามปุ๊บ ใช่ว่า ทำไมไม่ศึกษา ก็คงเครียดกลับไปเล่าให้เพื่อนฟังให้ที่บ้านฟังเลย แล้วถ้าเรากลับมาเล่าให้กลุ่มเพื่อนฟังคิดว่าในแก๊งเราอ่ะใครสามารถให้คำปรึกษาได้ดีที่สุด โอ้โหวิว ทำไมอ่ะ ก็รู้สึกว่าเพราะว่าเราฝึกงานแผนกเดียวกัน แต่เขามีความใฝ่ฝันเขาอยากเป็นผู้ช่วย ใช่ พี่เจน ก็ว่าเขาน่าจะให้ความคำปรึกษากันได้ เพราะตอนแรกคนก็เก็บวิวตรงที่ว่านึกว่าวิวอิจฉาไลอ้อน อืม เพราะไลอ้อนได้เป็นผู้ช่วยก่อน ก็เขาก็มีบ้างแล้วเราได้ทำงานเยอะกว่าในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยครับ โดยที่เราไม่ได้อยากท โดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไรขนาดนั้น ำแต่ซึ่งเราเก่งสุดก็คือซ่อมเครื่องเอกสาร ใช่เพราะว่าที่บ้าน เซียนไง เซียนที่บ้านมีถ่ายเอกสารอยู่ เห็น แล้ว การ ได้ทำ กรีดกระดาษริมไหมครับเขาต้อง ดู ฝึ จ ก นนานมากแล้วดูแบบว่าโทรหาช่างได้เองโดยที่ ใช่ พี่เลยเขาเป็นใครอ่ะ คนไหนครับ ผมฟูเขาเป็นเจ้าของบริษัทเราหรือว่า อ๋อพี่ พี่โจ พี่โจ พี่โจเป็น เจ้าของบริษัท ใช่ครับเป็นเจ้าของบริ พี่ ษัท บอมแบมคือ เป็นหัวหน้าผม หัวหน้า อีก ป ที ก หนึ่ง บี อ๋อ ใช่ครับ แต่พี่โจก็ไม่ทำอะไรเลยนะ เขาอิ่มตัวแล้วครับ แล้วเขาก็คอยสอน ใช่แล้วก็ คอยสอน เปิดแบบโปรดักชั่นเฮาส์อะไร อื เงี้ย ม อืม หลายคนอาจจะคิดว่าพี่โจเป็นพะโล้ ช่างอะไรอย่างเงี้ย เป็น พะโล้ เป็นอะไรอย่างเงี้ยคอยเลี้ยงปลาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นเจ้าของบริ ซึ่ง ษัท จริงๆพอมันมาเล่นเรื่องนี้มัน คนไม่ค่อยเห็นในวงการโฆษณาเป็นอย่างเงี้ย เราต้องไปศึกษาไหมหรือว่า พออ่านบทแล้วรู้เลยว่าภาพในหัวมันเป็นยังไง วงการโฆษณาเหรอ ก็ศึกษาครับ ก็ดูครับ เพราะว่าผมก็เคยถ่ายโฆษณาไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็จำจากตรงนั้นมาอยู่แล้วครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากมากจากกองหนังกับกองโฆษณา เอาจริงๆศัพท์ที่ใช้ก็คล้ายๆกันครับ ก็เลยไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่โฆษณามันจะระยะสั้นกว่า ใช่ เป็นหนั ใช่ ง คือการทำงานโฆษณาต้องละเอียดกว่า ต้องเร็วกว่า ต้องช้าไม่ได้เลย เพราะทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองหมด ใช่ครับ แล้วพอมาอย่างนี้แล้วพอ EP ที่ผ่านมาเริ่มรักกันแล้ว เริ่มครับเริ่มรับ ใครก่อน ใครรักใครก่อนพูดจะจบเลยใช่ไหมถ้าตอบอ่ะ ไม่รู้ พูดไม่ได้ กันไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่ากันรู้สึกว่าไลอันเป็นคนเริ่มที่จะบุกก่อนลุกก่อน แต่ไม่รู้ว่าเจนเขารักไลอันตอนไหน แต่เขาดูมีใจตลอดทุก EP เวลาตอนจบนะ ดูเขาดูแบบเราอยู่ในสายตาเขาตลอดเลย เหมือนที่พี่บอมแบบทักว่ามึงยิ้มอะไร ยิ้มอะไร แล้วพอกลับมาร่วมงานเรื่องนี้มันง่ายไหมหรือว่ามันแบบชิวๆปล่อยไหลเลยมาสำหรับเรา เอาจริง ๆ ก็ร่วมงานกันเยอะมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ง่ายนะก็ง่ายมาตลอด เพราะว่าก็รู้สึกว่าเราก็ทำงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยเรื่องแบบว่าเข้าซีนด้วยกันอะไรด้วยกันมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเลย เพราะพี่ดูรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่ามันไม่มีอะไร แต่พอดูแล้วว่ามันดูแบบไปเรื่อยแบบถือว่ามันมีดีเทลในตัวละครเล็กๆน้อยๆอ่ะ ครับ จริงๆมันมีติดขัดตรงไหนมากับเรื่องเนี้ย การติดขัดแทบจะไม่มีเลยครับ เพราะว่าเราได้เตรียมตัวดี เราได้แบบได้อ่านบทก่อน ได้เรียน acting กันก่อน ได้หาคาแรคเตอร์กันก่อน มันเลยทำให้พอไปถึงหน้างานจริงๆอ่ะมันอาจจะมีบางซีนแหละครับที่เราต้องถามเขาว่าจริง ๆ แล้ว
ดิเรกชันของซีนเนี้ยมันต้องไปถึงขนาดไหน เราต้องรู้สึกยังไงเพื่อให้ไปยังไง เราต้องพูดประมาณไหนเฮ้ยเราพูดจาห้วนๆไหนให้โกรธไปว่าวะถ้าพูดอย่างนี้แรงไปว่าวะอะไรอย่าง ไม่ เงี้ย เพราะของพี่ออฟมันต้องปรับโทนเสียงใช่ไหม ใช่ครับ มันจะมาเสียงแหลมไม่ได้ ก็เลยต้องแบบ ต้อง เป ก ลี่ ด ยน เสียงขนาดไหนประมาณถ้าต้องตอนที่ ลงไป2 คีย์อะครับประมาณ ยังไงมันต้องยังไงมันกดยังไงมันทำได้ไหมในชีวิตจริงมันเคยใช้คีย์นี้ไหมหรือว่า ชีวิตจริงไม่ค่อยใช้เนาะ เพราะเขาจัดรายการสดทุกนั่นน่ะการรู้สึกมันก็ไม่ได้ใช้คีย์นี้อยู่แล้ว ใช่ค แล้ รับ วมันต้องกดยังไงให้มันบีคีย์คาแรคเตอร์ให้จนจบ ก็พยายามพูดให้ช้าลงครับก็เลยก็ต้องแบบพอมันแอคชั่นเราก็ต้องพอมันเป็นตัวพี่แจครับมันจะสับไปเป็นอย่างนั้นอัตโนมัติเอง อืมคือยากตรงนี้ ผมว่าการพูดของผมในเรื่องนี้ยากสุด ใช่ มันโทนต่ำ มัน แล้วมันต้องเข้ม ใช่ครับ แล้วหน้ามันต้องนิ่ง แล้วหน้ามันต้องนิ่งตลอดเราก็ต้องแบบทำโทนเสียงที่แบบถ้าเป็นตัวออฟเองเอาก็คงไม่ได้เป็นคนเสียงแบบนั้นนะ แล้วถ้าเป็นเด็กกดดันก็ต้องพูดกับพี่เจเราจะเป็นยังไง ถ้าเราต้องเป็นพี่เจเดี๋ยวต้องพูดเป็นออฟอ่ะ เฮ้ยเนี่ยก็ไม่น่ากลัวแล้ว ใช่ป่ะแค่เฮ้ยคำเดียวมันก็ไม่น่ากลัวแล้ว ดูเป็นเพื่อนกันเลย ก็เลยต้องฝึกตอนการฝึกใช้เสียงก็ยากเหมือนกันครับพี่ปางก็สอนมาว่าต้องทำยังไง ใน EP 1 ถึง EP 6 มันต้องคีปให้มันดูเข้มตลอดเวลา ครับ เพราะหลัง EP 7 กับ 8 มันเริ่มรักกันใช่ไหมเริ่มมันยากมากกับการที่ต้องให้มันคอนติเนียกันอะว่าเป็นพี่เจนก็ ไม่ยากเลยครับ แล้วก็มันโชคดีตรงที่เรื่องนี้เหมือนถ่ายไล่ไปเรื่อยๆด้วยครับเห็นภาพตลอดแล้วก็พอจะถ่ายเขาก็จะไล่ลำดับเหตุการณ์ให้ แล้วเขาถ่ายได้เหรอ มันก็ไม่ได้ไล่ขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่ามันก็เหมือนแบบว่าเราก็ค่อยๆมาตั้งแต่หนึ่งไป3ไป2ไป5ไป4หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะวนอยู่ตรง อารมณ์ประมาณนั้น วน5 EP ก่อน ใช่ครับมันก็ไม่ได้วนทั้งหมดหรอกมันก็เหมือนแบบไปเรื่อยแต่ว่าโชคดีตรงที่เขาไล่ให้ครับ ระหว่างถ่ายว่าเราก็ต้องก่อนหน้านี้เราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มาเล่าอารมณ์ว่ามันจะเป็นลำดับภาพยังไงส่วนพี่กัน ครับ ก่อนถึงข้างรักอ่ะมันยากไหมกับการที่แบบว่าไม่รู้อะไรเลย หรือว่าง่าย ไม่รู้อะไรเลยจริงๆกันว่ามันมีการแต่แบบเราตอน EP แรกเรารู้สึกว่าทำไมรุ่นพี่คนนี้ทำไมแบบว่าสอนไม่ดีจังแบบว่าทำไมแบบว่าดูโหดกับเราทำไมไล่เราทุกครั้งทุกวันอะไรเงี้ยจนมันมีจุดกันว่ามันเป็นจุดพีคของไลอันที่เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่เจนที่แบบว่าคนอื่นเขายังไม่เห็นอะไรเงี้ยเขาดูเป็นพี่ที่แบบว่าปกป้องน้องๆในทีมใช่ในทีมเราเห็นในอีกมุมของเขากันว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้ไลอันเห็นว่าเขาเป็นคนดีถึงเขาจะแบบว่าด่าสอนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาทำงานหรือออกกองนะเขาก็จะปกป้องทีมของเขาอะไรเงี้ย ๆแสดงว่าหลัง EP 8เป็นต้นไปคืออะไรอันจะข้างรัก ใช่รัก แต่จะเป็นข้างรักกันในแบบที่มันอยู่ในออฟฟิศมันทำอะไรมากไม่ได้ โอ้โหนั่นทำอะไรมากไม่ได้เหรอ เดี๋ยวรอดูว่าอยู่ในออฟฟิศเวลาเขาข้างรักกันมันต้องทำยังไงอย่างเงี้ยหลังจาก EP นี้ใช่ เพราะว่า EP ที่ผ่านมาก็คือทำทุกอย่างแล้วนะ พยายามทำทุกอย่างแต่พอมันรักกันแล้วเดี๋ยวมันจะมีที่แบบพูดได้ป่ะเนี่ย มันก็จะเป็นฟีลแบบมันจะเป็นฟีลแบบว่า ไม่อยากให้รู้ว่าเรารักกันอะไรเงี้ยแล้วในพี่ถามในมุมมองเรา2 คนคิดว่าพี่ฝึกงานกับเด็กฝึกงานรักกันได้ไหม ได้สิ กันว่าได้ ความรักเป็นเรื่องของแบบปกติมาก ใช่ ที่ทุกคนจะต้องแบบ ไม่มีสถานะอะได้หมดเอาจริง ได้ ๆ แบบจะอายุห่างกันอะไรประมาณนี้เราก็ได้ ใช่ แล้วถ้าเป็นพี่ออฟจะรักไลอันไหมในคาแรคเตอร์ไลอันอ่ะ มันก็ดูสู้นะฉันว่าพอมันดูสู้มันก็น่ารักของมันตรงที่ ไม่รู้อะไรเลย เริ่มจากศูนย์อะแล้วพยายามวิ่งมาถึง100ให้เร็วที่สุดฉันก็รู้สึกว่าคนนี้มีความพยายามสูงอะ คือแบบนี้จะเข้าเป้าสำหรับพี่ออฟ ฉันชอบ รัก คน ค ข น ยั แบ น บมีความพยายาม ชอบคนขยัน ขยันเขาขยันเหรอ เขาก็ดูพยายาม เขาดูแบบว่าพยายามแบบเงียบๆนะ ก็ดูแบบสมมุติว่ามาครั้งแรกปุ๊บมึง0อะแต่ว่าครั้งต่อไปมึง50แล้วอะมึงก็ถือว่ามึงแบบวิ่งอะคนอื่นเดินมึงวิ่งอะไรเงี้ย ก็คือจากไลอันคือจากเมื่อก่อนพยายามก่อน อืม แล้วหลังๆก็คือพยายามเพราะรักขั้นแรกพยายามจะเอาชนะพี่เจน ก็พยายามจะทำให้ได้ครับเพราะว่าเราก็เราไม่รู้หรอกว่าเราเข้ามาในโปรดักชันเฮาส์เนี่ยเราเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาฝึกที่นี่อะไรเงี้ยแต่พอเราอยู่ๆไปเราได้เรียนรู้กันว่าไลอันก็เริ่มชอบงานนี้จริงๆอะไรเงี้ย แล้วไลอันถ้าจะต้องถ้าการจะต้องรักพี่เจนที่ฝึกงานแบบเนี้ยรักไหม ก็ว่ารักได้นะเพราะเราเห็นมุมในมุมที่คนอื่นเขาไม่เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีนะว่ารักได้
จริงๆเราเป็นคนอย่างนั้นมันหมายถึงว่าชอบคนแบบนี้มันหมายถึงว่า ชอบคนแบบนี้ไหมหรอ ปากร้ายใจดีแบบ ผมบอกให้ เอาจริงๆนะก็ โทษ เอายังไง โอเค เอาคำตอบไหนก่อน เอาของกันครับ ไม่เอาจริง เอาก็ไม่ต้องเลยเหรออ่ะ ๆเราจะชอบคนที่เขารู้สึกว่าแบบเขาดูแบบ ไม่รู้เราไม่รู้อะไรในตัวเขาอะเช่นแบบว่าเราไม่รู้ว่าเขาแบบชอบหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเราจะชอบไลอัน ที่ผ่านมากันเป็นอย่างนั้นป่ะการชอบคนแบบนั้นไหมที่ผ่านมาของกันน่ะ ไลอัน พี่ถามการชอบพี่เจมส์ไหม อ๋อ ไม่ได้ถามการชอบพี่ออฟไหมแต่ตอนนี้พี่ก็เลยถามว่าการที่ผ่านมา โอเค การชอบคนแบบนั้นไหม กันเหรอกัน การ โอเค พี่ถามโจทย์ก่อน โอเค ตอนแรกพี่ถามโจทย์การชอบพี่เจมส์ไหม แล้วเสร็จแล้วตอนเนี้ยพอการตอบมาว่าการก็ว่ามันน่าท้าทายดีพี่ก็เลยถามว่าในชีวิตกันน่ะเคยชอบ ชอบคนแบบนี้ เออ ชอบเคยชอบคนแบบนี้ใช่ เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องแบบว่ามีความพยายามที่จะ ทำให้เขาประทับใจเราเนี่ยเหรอ ใช่ แต่ว่าถ้าพี่มองอ่ะ อืม การชอบคนที่ตามใจกัน เพราะการเป็นตัวของตัวเอง อืม ไม่ค่อยอ่ะ คือ ไม่ค่อยอยู่ว่า ไม่ค่อยชอบคนนี้แบบมาตามใจมาก จริงเหรอ ๆอืม ใช่ครับ ทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อาการหยุดตาพี่ออกแล้ว อ่ะในความคิดผมนะ ของกันอ่ะ ในความคิดผ เอ ม อ คือถ้าสมมติว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็จะยอมคนที่เขาชอบทุกอย่างอะ มันถึงว่าไม่เป็นตัวเองก่อน ใช่ยอมพอหลังๆเสร็จปุ๊บ อันนี้กี่กรรมหรือเปล่าไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีการหยิกไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับแต่พอไปถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ยที่อีกคนนึงเริ่มหันมาสนใจเขาแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนแบบเขาก็ต้องเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นละเป็นตัวเองมากขึ้นจนสุดท้ายคือต้องหาตรงกลางให้เจอครับว่าเขากับอีกคนนึงอ่ะมันพอดีที่ตรงไหน แต่ว่าเขาจะมอบให้ทั้งหมดก่อนชีวิตเขาเนี่ยเขาจะมอบให้หมดก่อนเลย มอบอีก แล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ย อีกคนนึงเริ่มสนใจเขาก็ต้องอีกคนนึงก็ต้องเข้ามาหาเขาให้มากที่สุดเข้ามาจนเขารู้สึกพอใจ แล้วมันถึงจะคลิก แสดงว่าตอนแรกก็คือ ป๊อปปี้เลิฟ อ่าฮะ ฉันเป็นตัวเธอให้หมด ฉันอยากให้เธออยากให้ฉันเป็นหมด ฉันให้ พ ทั้ อง หมด ทุกอย่างมันดูคิดกันแล้ว อื ปุ๊บ มแล้วเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเขาจะเทคเรากลับ เธอก็มาเป็นตัวตามใจฉันอย่างนี้ ใช่ เหรอ อารมณ์นั้น ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามอย่างออฟเคยเห็นการเป็นอย่างนั้นไหมก่อนที่จะไปเป็นกลับไปเป็นตัวเอง ไม่มีนะ แป๊บนึงการเนี่ยที่การนี้มา โอเค ยังไม่เห็นมุมมองความรักข ไม่ นา งั้ ด น นั้น สัมผัสได้ไหมว่า เนี่ยแหละให้ไปหมดทั้งใจ ที่ผ่านมา9 ปีที่รู้จักกันมา อือหือ เคยเห็นการเป็นอย่างนั้นไหม เคยเห็นมอบให้หมดครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คือเขาเป็นคนที่อยู่กับเพื่อนเยอะอะอยู่กับเพื่อนติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คนที่จะเข้ามาหาเขาอ่ะก็ต้องเข้ากับเพื่อนเขาให้ได้ด้วย แต่ในมุมนี้ถ้ามองรู้จักเห็นการอยู่ในภาพอ่ะการจะเป็นคนนิ่งๆนะจะไม่แบบว่าถ้ามุมนิ่งใน ถือตัวตอนไหนนิ่งๆตอนไหน เนี่ยมีแต่คนบอกว่าการถือตัวปกติไม่ถือตัวเลย ไม่ถือเลยวางปิ๊บเลยวางไว้กับพื้นเลย เอาจริงๆเป็นคนไม่ถือตัวเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าพูดไม่ออก พี่มองการถือตัวติดแกรมก็คือสมมติว่าอะไรอย่างเงี้ย ติดแกรมเนี่ยอาจจะเป็นแค่ภาพลักษณ์คนภายนอกมองอับว่านะจากการแต่งตัวจากการพูดจากอะไรอย่างนั้นมากกว่า แต่ว่าถ้าได้มารู้จักอ่ะไม่มี ไม่มีแกรมเลย ไม่มีแกรม เพราะ เล ว่าย พี่ไม่พูดถึงภาพแฮงเอาท์นะพี่แค่พูดถึงภาพที่เห็น อ่าฮะถ้าสมมุติว่าเรื่องกินเรื่องอะไรเขาแบบกินง่ายอยู่ง่ายมากๆครับยกเว้นเสื้อผ้าที่เขาจะต้องเน้นเป็นพิเศษแค่นั้นเอง ก็เราก็เหมาะสมกันนั่นแหละครั อ๋อขอโทษทีครับ อยากให้เปิดตู้เสื้อผ้าทั้งหมดอะไรแล้วพอเขาเรียกนะพอมันผ่าน3หรือพอพี่เลิฟไปแล้วอ่ะพอเขาต้องมาจูนอ่ะมีคนมาปรึกษาออฟไหมว่าถ้าจะต้องเข้าหากันมันเป็นยังไง โอ้สำหรับไม่มีครับ ไม่มีใครมาปรึกษาผมเรื่องเขาเลย เขาคงไม่กล้าหรอกมั้ง ทำไมอ่ะ ผมว่าไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าถ้าใน ถ้าแนะนำในฐานะที่เราสนิทกับเขามานานถ้าแนะนำคน ถ้าให้ผมแนะนำเหรอ แนะนำคนที่เข้ามาหากัน โอ้ผมไม่จะมีสิทธิ์อะไรไปแนะนำคนอื่นเขา ไม่ด้วยความที่เราสนิทกันเราก็ต้องรู้ว่าเนี่ยคนที่เราเป็น ทำใจสบายๆเลยครับ คนที่จะเข้ามาก็ทำใจสบายๆไม่ต้องคิดเยอะเขาไม่ได้เป็นคนติดแกรมเป็นคนง่าย แต่เขานิ่งไงเขาไม่ค่อยพูดไงถ้าเขาไม่รู้จักหรือว่า ๆ ถ้าคุณได้คุยกับเขาอะแล้วมันก็จะแบบไม่ได้นิ่งหรอกนิ่งคือภาพลักษณ์ภายนอกที่คนอื่นมอง จริงไม่รักษาภาพ อันนี้เอาจริงๆทุกคนมองกันว่ากันนิ่งเหรอเนี่ย ใช่ จริงเหรอ เพราะการไม่ค่อยพูดไงแต่ถ้าการสนิทแต่การจะไม่หยุดไง ใช่เขาอาจจะคิดว่า
แบบพอคนใหม่ๆ ที่รู้จักเขาอะแรกๆอะเขาก็จะไม่ค่อยคุยหรอกจริง แต่ว่า เอาจริงๆแล้วกันเป็นคนไม่ค่อยกล้าเข้าหาคนที่แบบว่าไม่ได้แบบว่ารู้จักขนาดนั้น ต้องมีการที่แบบเจอกันก่อนหรือว่าแบบเรียน acting แล้วอยู่ด้วยกันหรืออะไรถึงจะกล้าคุยอะไรเงี้ยมันต้องเริ่มใช้ชีวิตด้วยกันนิดนึงอะถึงจะกล้าคุยแต่ถ้าแบบไปงานแล้วไปเจอคนใหม่ๆแบบให้เข้าไปทักก่อนว่ากับไม่กล้า เขาจะเป็นยังไงรู้ป่ะเขาจะแบบว่าดูมองเสร็จปุ๊บเขาจะไปถามละ ยังไง หรือว่าก็จะแบบมีคนกลาง ใช่ไปถามคนหนึ่งคุณพี่เขาคุยอะไรอ่ะชวนเขาคุยหน่อยเร็ว แสดงว่าในชีวิตกันก็คือชาวบ้าน4เหมือนกันป่ะ ประมาณนึงประมาณนึงเลย เราไม่กล้าเราก็จะมีคนกล้าๆอยู่ใกล้ๆเราก็จะแบบ ใครบ้างนะถ้าใน GMTV ที่ยืมมืออะที่แบบว่า ถ้าเป็นแบบพี่ปีก็มีปะปีมีพี่เตอะไรเงี้ยเขาจะชวนคุยได้ แต่ แต่เราก็ มีช่างแต่งหน้าต่างๆ ใช่ช่างแต่งหน้าช่างทำผมที่เราไปด้วยกันเป็นทีมเราก็ให้เขาเริ่มก่อนเลยเปิดก่อนเลยละลายพฤติกรรมแล้วเราก็ค่อยกล้าเข้าไปคุย ไม่งั้นพี่ถามเรื่องของการในส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากคุยกับเขาเราถึงให้ทุกคนไปถามเราถึงอยากรู้จักอะแค่ ก็บางทีเรารู้สึกว่าเขามาคนเดียวหรือว่าอะไรเขาเหงาหรือเปล่าหรือว่าเขานั่งดูเขาไม่จอยหรืออะไรเงี้ยเราก็จะไปคุยแล้วบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับความชอบหรืออะไรนะครับบางทีก็รู้สึกว่าคนนี้มาคนเดียว แล้วก็เป็นคนของคนที่เรารู้จักแต่เขาไม่กล้าคุยกับเราเราก็คงแบบอยากเอนเตอร์เทนเขาให้เขาแบบมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็มาอยู่กับแก๊งเราไหมอะไรเงี้ยครับก็คืออยากจะให้เข้ามาล้างสมองเขาเพื่อมา ใช่ล้างสมองเขาไม่ให้เขาสบายใจมากกว่าไม่ใช่ล้างสมองเขาขนาดนั้นแล้วอย่างที่พี่ออฟพูดมาถูกหมดไหม ก็ถูกนะ ไม่ปฏิเสธเนี่ยหรอไม่มีการแบบแบบไม่จริงไม่ใช่ก็จริงๆกันเราเวลาเราไอ้นี่แบบว่าเราก็เต็มที่อะไรเงี้ยแต่พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากเป็นฝ่ายรับบ้างอะไรเงี้ยแต่รู้สึกแล้วมันก็ต้องบาลานซ์กันอะไรเงี้ยก็ถูกที่ป๊าปีพูดอะไรเงี้ยแสดงว่าการเป็นคนให้แบบเงียบๆไม่ได้แบบว่า ต้องเหมือนอีเวนต์อย่างนี้ไม่ใช่ไม่อุ้ยอีเวนต์เกินกระตกกระตากเจอไม่แกรมเขาเป็นคนเงียบๆหรอเป็นคนที่แบบว่าจึ๊บก็จริงๆก็ไม่ได้เงียบครับเพราะถ้าสมมติว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เงียบเขาไม่ได้เป็นคนปิดบังแล้วกันกลับมาเรื่องซีก่อนพี่ถามว่าโอ้โหเลยซีรีส์ไปไกลเลยครับพี่ถามเรื่องนี้พี่เอาตรงนี้แล้วพี่ถามเรื่องซีเดี๋ยวกังวลกับนักแสดงรุ่นใหญ่มั้ยอย่างยายอย่างพี่เออย่างพี่โจ้อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่สามารถควบคุมได้ไงถ้าเป็นเด็กมันยังมีไม่กังวลเลยรู้สึกชอบด้วยรู้สึกว่าเวลามากองพี่ๆเขาทำให้เราสนุกอะไรเงี้ยเขาว่าบทเยอะไหมใช่เอางี้ยายก็พูดไปเรื่อยของยายเลยแล้วแต่ละเทคคือไม่เหมือนกันเลยเพราะพี่ดูรู้สึกว่ายายไม่ต้องอ่านบทก็ได้ยายก็มาถึงแล้วยายก็เล่นเป็นตัวเองใช่สามารถรู้เรื่องคร่าวๆเราก็ยายก็พ่นได้เลยใช่ครับแล้วมันจะจบตรงไหนถ้าพ่นได้เลยอ่ะก็เขาก็จะหยุดเองเราก็ต้องหาจังหวะของเราให้ถูกอ่ะเราก็ต้องคีปคาแรคเตอร์ไลอ้อนกับพี่เจนไว้ใช่เราก็คิดว่าถ้าสมมติเขาพูดแบบเราต้องพูดยังไงต่อก็คือคิดไปกับเขาเลยก็เหมือนเจอสถานการณ์จริงอ่ะแล้วเราก็ต้องตอบความเป็นจริงตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งอย่างเงี้ยผมชอบด้วยซ้ำเพราะว่ามันสดนะฮะไม่ใช่พี่ถามในส่วนของพี่เอ๋มันนี่ไรครับเขาได้เป็นตัวเขาเองหรือว่าเขาหลุดเองหรือว่าเขาทำเขาเองคาแรคเตอร์เป็นงั้นหรอคาแรคเตอร์เป็นแบบนั้นเพราะคาแรคเตอร์มันรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบใช่คาแรคเตอร์เป็นงั้นเป็นแบบว่าลูกค้าที่แบบว่าชอบพี่เจนอะไรเงี้ยใช่มาจีบพี่เจนอะไรเงี้ยเก่งนะกันชอบมากสินะกันขำมากที่นั่นดูรู้สึกว่าเขาเล่นอยู่คนเดียวแล้วทุกคนก็ใช่ทุกคนต้องและกันต้องโกรธในเรื่องคือกันต้องโกรธแต่กันก็จะยิ้มอย่างเงี้ยจะยิ้มอ่ะแล้วพี่เอ๋แบบเต็มที่มากเวลาเล่น2-3 เทคนิดเดียวคือที่ต้องเทคอ่ะไม่ได้ต้องเทคเพราะพี่เอ๋ด้วยต้องเทคเพราะพวกผมเพราะว่าผมขำบ้างผมยิ้มบ้างผมตลกบ้างเพราะว่าในบทนะพี่เอ๋ก็จะเล่นคนเดียวโซโล่คนเดียวทุกคนก็แค่นั่งทำหน้าว่าคนนึงก็งงอีกคนนึงแบบโกรธอีกคนนึงจะแบบจะเอายังไงต่ออย่างเงี้ยยากนะการเป็นผู้รับอ่ะแล้วพี่เอ๋เขามาสุดเลยครับไอ้นี่คนหนึ่งก็คือปูนใช่ไหมปูนเกลียดมันนะมันคือตัวเดินเรื่องเลยนะหมายถึงปูนเป็นคนที่มี energy เยอะมากโดยเฉพาะแบบตัวจริงอะไรเงี้ยแบบว่าเขาก็พูดคุยเล่นก็ energy เยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเวลาเรามาอยู่ด้วยกันในเด็กฝึกงานก็จะรู้เลยว่าคนนี้จะเป็นคนนำพลังเพราะว่าไลอ้อนก็จะงงอีกคนนึงวิวก็จะเป็นแบบเก่งแต่ปูนก็จะเป็น energy เยอะอะไรเงี้ยอีกกี่ EP มี12 ป่ะ12ครับเหลืออีก5ครับจะข้างรักแค่ไหนก็หวานอยู่ก็ค่อนข้างที่จะค่อยๆบวกขึ้นไปครับแล้วก็
แล้วก็อย่างที่บอกครับผมเคยพูดไปแล้วว่าเดี๋ยว EP 8 EP 9เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดราม่านิดหนึ่งก็ต้องคอยติดตามว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือเกรดพี่เจนได้เต็มที่เลย เกลียดได้เลย เตรียมตัวเกลียดกว่าเดิมอีก ชอบ มาเลย ไรอันจะได้พูดเยอะขึ้นไหมความในใจของเรา พูดเยอะเดี๋ยวหลังๆก็พูดเพราะเดี๋ยวพอเราอยู่กัน2 คนเนี่ยมันก็จะมีแบบพูด อือหือ ใช่ ให้ฝากกับความสำเร็จที่ติดเทรนด์โลกด้วย อ๋อ เฮ้ย ครับ กันฝากเลย ก็ฝากนะครับThe Trainee นะครับฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นซีรีส์ของเรา2 คนนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับฝึกงานเทรนนีนะครับแล้วก็มีความรักเกี่ยวกับอยู่ในโปรดักชันเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับรับรองว่าสนุกแน่ๆครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเทรนนีของเรานะครับ เรื่องราวก็ไปถึงอาทิตย์หน้าก็ EP 8 แล้วนะครับก็ฝากไว้เลยสำหรับ The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม EP 8 ทุกวันอาทิตย์นะครับ2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางวิว4 ทุ่มครึ่งครับ ครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปย้อนดูตั้งแต่ต้นได้ ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ